สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับมื้อนี้มาพอผมเด่นชัยชาแนลคือเก่ามื้อนี้ก็บรรยากาศในห้องคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มีกุ้งแช่น้ำปลาทะเลเดือดครับพี่น้องมีผักแดงนะครับใบเลื่อยแล้วก็ใบเอียงมื้อนี้พี่น้องมาพี่น้องก็หลายอย่างทางพี่น้องใส่แล้วกันหมดสุดยอดพี่น้องน้ำปลาน้ำครับพี่น้องแซ่บพี่น้องอุ้ยเสร็จพี่น้อง
เผ็ดเทิงแซ่บพี่น้องงามครับพี่น้องหวานจ้วยเอาให้มันเลยพี่น้องโอ้ตบท้ายพี่น้องครับครับที่มีกับจบแป๊บเปี้ยนพอดีครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เห็นคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ